งไหมนางลงมันบรรยุบดอกนางลงโดดนะวิทย์พันอาบน้ำคล้อง อาบน้ำก็อาบอะไรกับขั้นบ่นั่นคนถือว่าไม่ไหวนะ ยายยังอาบแม่น้ำตรงบ้านเราอยู่จันทบุรียายยังลอยน้ำได้เลย